คนวันนี้ก็จะมาชวนคุยเรื่องกล้องที่ผมใช้นะครับของเดิมเนี่ยผมใช้เป็น Sony Alpha 7 Mark IV เนาะแต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้ครับผมได้เปลี่ยนเป็น Sony Alpha 1 เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าเหตุผลในการเปลี่ยนกล้องของผมคืออะไรและมีอะไรบ้างที่แตกต่างกันนะครับระหว่าง Sony Alpha 1 กับ Sony Alpha 7 Mark IV จากการใช้งานมาในระยะเวลาน่าจะหลักเดือนน่าจะพอเห็นภาพคร่าวๆแล้วก็เรื่องการถ่ายรูปของผมนะครับหลักๆผมจะถ่ายเป็นภาพนิ่งแล้วก็ถ่ายนกถ่ายสัตว์ซะเป็นส่วนใหญ่อาจจะมีถ่ายภาพท่องเที่ยวครอบครัวอาหารด้วยประกอบกันนะครับก็เดี๋ยวมาลองดูว่ารูปแบบการใช้งานของผมเนี่ยแบบเนี้ยผมใช้แล้วผมมีความรู้สึกว่าเจ้ากล้อง2ตัวนี้มีอะไรที่มันแตกต่างกันบ้างเผื่อใครที่กำลังพิจารณาอยู่ว่าควรจะไปหรือเปล่าหรือว่าจะซื้อตัวไหนดีระหว่าง Sony Alpha 1 นะครับกับ Sony Alpha 7 Mark IV เนาะก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าผมจะมีไอเดียอะไรยังไงมาใช้เพื่อนฟังบ้างนะครับสำหรับเรื่องแรกนะครับก่อนที่จะมาถ่ายนกหรือว่าถ่ายสัตว์ผมไม่เคยซีเรียสกับประเด็นนี้เลยก็คือเรื่องของตัว blackout นะครับเพราะปกติถ่ายคนถ่ายตึกถ่ายอาหารถ่ายอะไรที่มันไม่ได้ต้องการความรวดเร็วขนาดนั้นนะครับเราก็ต้องเตือนกันว่า blackout เนี่ยมันคือกรณีที่ภาพในจอมันดำฟึบไปจังหวะหนึ่งช่วงที่เรากดถ่ายอย่างเช่นเราโฟกัสมาได้ปุ๊บพอกดถ่ายปุ๊บมันจะมีฉาก blackout คือมืดไปวุบหนึ่งนะครับถามว่าไอ้ blackout มีประเด็นยังไงบ้างสมมุติถ้าเราแพนตามนกอยู่ครับบางทีนกมันบินไม่นิ่งเนาะขึ้นลงซ้ายขวา BA อะไรสักอย่างของมันไปเพราะฉะนั้นถ้ามัน blackout จังหวะที่นกเลี้ยวพอดีเราก็จะหลุดโฟกัสไปเลยเราก็จะไม่สามารถมองเห็นหรือว่าแพนตามนกได้เพราะฉะนั้นอันนี้คือ1ประเด็นคือเรื่องของตัว blackout ในการถ่ายนกหรือว่าถ่ายสัตว์นั่นเองนอกนั้นอย่างอื่นผมว่าผมไม่ได้มีประเด็นอะไรกับตัว blackout แค่ว่าจังหวะที่เราแพนตามครับแล้วมันหลุดหายไปพอดีนะเท่านั้นเองจริงๆเนาะซึ่ง Sony Alpha 1 ไม่มี blackout ถ่ายได้แบบลื่นไหลมากๆครับอันนี้คือ1ข้อดีที่ผมเปลี่ยนเลยแล้วก็ประเด็นต่อมาครับคือเรื่องของเมกะพิกเซลหรือว่าความละเอียดของรูปนั่นเองที่ Alpha 7 Mark IV มีความละเอียดที่33 MP ในขณะที่ Sony Alpha 1 มีความละเอียดอยู่ที่ 50.1 MP นะครับถามว่า MP มันช่วยให้ภาพสวยขึ้นได้หรือเปล่าอาจจะไม่ได้ช่วยในทางตรงนะครับแต่อาจจะช่วยในทางอ้อมสำหรับใครก็ตามที่เอาไปครอปภาพแล้วอยากให้คุณภาพไฟล์หรือว่าเนื้อไฟล์ยังเหลือรายละเอียดที่เยอะพอสมควรไฟล์ที่ใหญ่กว่าก็จะได้เปรียบในส่วนนี้สามารถครอปแล้วก็เก็บรายละเอียดได้เยอะมากกว่านะครับอันนี้ก็เป็น1ข้อดีของ Sony Alpha 1 ที่ผมเห็นว่าควรเปลี่ยนนะครับสำหรับใครที่ถ่ายนกหรือถ่ายสิ่งเล็กๆหรืออะไรก็ตามนะครับยกตัวอย่างเช่นเวลาเราถ่ายนกเนาะนกมันอยู่ไกลถึงเราใช้เลนส์ซูมแล้วนกมันเหลือตัวเล็กเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมีการครอปบ้างอะไรบ้างนะครับทำให้เราอาจจะสูญเสียคุณภาพไปเพราะฉะนั้น50 MP ใน Sony Alpha 1 ช่วยตรงส่วนนี้ได้และนอกเหนือจากนั้นครับสมมุติว่าเราไปถ่ายนกบินเนาะจังหวะที่นกมันบินบางทีมันเร็วมากเรามีเลนส์ซูมแหละเราซูมไปสุดเลย600มิลสมมุตินะครับเราใช้ Sigma 150-600สมมุติเราซูมไปสุดเลยที่600นะครับนกเต็มเฟรมเลยเนาะทีนี้จังหวะที่นกบินน่ะเราแพนทันหรือเปล่าถ้าเราแพนไม่ทันเราต้องปรับลดลงมาอาจจะเหลือ500 400 300หรืออาจจะต้อง200ด้วยซ้ำนะครับสำหรับมือใหม่เหมือนผมช่วงแรกๆเนาะหรือใครถ้าเก่งกว่านั้นก็อาจจะไม่ต้องลงมาถึง200ก็ได้300-400อาจจะช่วยได้ทีนี้ในขณะเดียวกันพอเราซูมเอาท์ออกมาอยู่ที่สัก400ก็ได้นกก็จะตัวเล็กลงถูกไหมครับเรามีพื้นที่มีสเปซใน EVF ในการส่องเพื่อที่จะแพนตามนกมากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเราได้นกตัวเล็กลงแล้วเวลาเอาไปใช้เราได้รูปจริงแต่เล็กจริงถ้าเกิดว่าไฟล์มันเล็ก MP น้อยนะครับเอาไปครอปมันก็ไม่เหลือรายละเอียดเพราะฉะนั้นนี่คืออีก1ข้อดีที่ช่วยให้เราได้ภาพในขณะที่เราถ่ายมันนกอาจจะตัวไม่ได้แน่นเฟรมแล้วครับแต่ว่าเรามีพื้นที่หรือมี MP มีขนาดไฟล์ที่เอาไปครอปได้อีกทำให้นกดูตัวใหญ่ขึ้นอันนี้คืออีก1ข้อดีนะครับอันนี้ฝากไว้ทีนี้เรื่องต่อมาครับอีก1สาเหตุที่เปลี่ยนก็คือการ
รัวภาพนะครับใน1วินาทีถ้าเป็น Sony Alpha 7 Mark IV นะครับถ่าย RAW ได้ที่6ภาพต่อวินาทีถ้าเป็นถ่าย JPEG คือรัวได้10ภาพต่อวินาทีนะครับซึ่งการใช้งานทั่วไปนะครับท่องเที่ยวถ่ายวิวถ่ายแล้วผมว่ามันเพียงพอมากๆหรือกีฬาแอคชั่นอะไรที่ไม่ได้ต้องการรัวมากๆนักผมว่าเอาอยู่นะครับเพียงแต่ว่า Sony Alpha 1นะครับรัว maximum เนี่ยได้ที่30เฟรม per sec ต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ30เฟรม per sec นี่เป็น RAW ด้วยนะเพียงแต่ว่าต้องเป็น RAW compress นะครับถ้าเป็น RAW uncompressed ถ้าผมจำไม่ผิดรัวได้ที่20เฟรม per sec เนาะอันนี้คือความแตกต่างของ2อันนะครับแล้วก็จากที่เรารัวได้เร็วแล้วนะครับประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของตัวบัฟเฟอร์หรือว่าการเขียนอ่านของตัว memory card นั่นเองซึ่งมันเกี่ยวพันกันยังไงสมมุติว่าเพื่อนๆรัวมาได้30เฟรม per sec นะครับแต่ว่าใช้การ์ดที่มีรีไรต์ต่ำก็คือเป็นการ์ดทั่วไปนั่นเองนะครับมันก็ไปติดบัฟเฟอร์ที่ตัวการ์ดอยู่ดีมันก็รัวได้ไม่เยอะอยู่ดีเพราะมันติดบัฟเฟอร์นะครับสมมุติว่ารัวไปได้สัก50ภาพแล้วก็ติดบัฟเฟอร์นิ่งเลยนะครับก็ต้องรอมันเขียนจนกว่าจะเสร็จถึงจะถ่ายต่อได้นะครับก็มาถึงเรื่องตัวการ์ดนะครับถ้าเป็น Sony Alpha 1จะมีช่องใส่ CF Express Type A อยู่ที่2ช่องทั้งช่อง1แล้วก็ช่อง2ส่วน Sony Alpha 7 Mark IV ก็มีนะครับที่1ช่องนะครับก็ CF Express Type A จริงๆมันมี Type A กับ Type B นะครับแต่ว่าของ Sony เนี่ยจะใช้เป็น Type A เนาะซึ่งเท่าที่ได้ลองใช้มาแล้วนะครับก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากใช้แล้วอะเราแทบจะขาดมันไม่ได้อีกเลยเนื่องจากว่าการรัวเนี่ยบัฟเฟอร์มันยาวมากๆเรารัวได้แบบยาวเลยเป็นหลายวิอะนะครับก่อนที่จะมีสะดุดสักนิดนึงในขณะที่ถ้าเป็นการ์ด UHS 2หรืออะไรเงี้ยครับบางทีมันแค่แบบมันสั้นกว่ากันเยอะเหมือนกันเนาะนะครับอันนี้ก็ลองเลือกดูได้กล้องดีแล้วก็อยากแนะนำการ์ดด้วยเหมือนกันอย่างที่ผมเคยได้ลองมานะครับก็มี Angel Bird เนาะก็โอเคเลยทีเดียวสำหรับเจ้าการ์ด CF Type A ตัวนี้ Type B ก็มีนะครับใครใช้ Nikon Canon อะไรลองไปดูได้เนาะของ Sony ใช้เป็น Type A อันนี้ก็มีอยู่เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับว่าของ Angel Bird เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งก็คือเรื่องของตัว ProGrade นะครับอันนี้ก็ดีเหมือนกันทั้ง2แบรนด์นะครับเดี๋ยวลองแปะลิงก์ไว้ดูลองไปเลือกดูกันนะครับว่าชอบแบบไหนหน้าตายังไงราคาเท่าไหร่ยังไงลองไปดูกันได้ซึ่งต้องบอกว่าราคาไม่ถูกแต่ผลลัพธ์ที่ได้ผมว่ามันทำให้การถ่ายรูปสนุกขึ้นเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับอย่างที่บอกว่า Sony Alpha 9 Mark III เนี่ยมี Pre-Capture เนาะแต่ถ้าเรามี CF Express เราจะมีคล้ายๆ Pre-Capture ไกลๆเลยครับพอสมมุติว่าเรากะจังหวะเนาะเรารัวรอเลยก่อนที่นกจะ Take off ก่อนที่นกจะบินหรืออะไรเงี้ยมันเก็บได้หมดเพราะไม่สะดุดนะครับเราจะมีเหมือน Pre-Capture ไกลๆเพียงแต่ต้องไปขยันลบนิดนึงนะครับอันนี้ก็แล้วแต่อันนี้แอบบอกเคล็ดลับนิดนึงช่วงแรกๆที่ผมถ่ายเนาะผมใช้ Alpha 7 Mark IV นะครับมันไม่มี Pre-Capture ไม่มีอะไรมันได้แค่6เฟรม per sec เนาะก็ใส่การ์ดตัวนี้เข้าไปนะครับซึ่งถ้าเป็นใส่ CF เข้าไปเนี่ยครับความเร็วมันจะรัวได้เพิ่มขึ้นจาก6เฟรมเป็น9เฟรม per sec RAW ของ Alpha 7 Mark IV นะครับลองไปเล่นกันดูผมลองแล้วผมลองจับจังหวะดูมันได้จริงประมาณ9เฟรมกว่าๆประมาณนั้นนะผมก็รัวรอเลยพอนกมัน Take off มันบินขึ้นเราก็ได้จังหวะทั้งหมดเลยเหมือนเป็น Pre-Capture เพียงแต่ว่าก็ไปขยันลบนิดนึงซึ่งถ้าเกิดเรามีพวก CF พวกนี้ครับ160กิก300 30กิกหรือ1เทเลยพวกนี้เรารัวแบบสบายๆโดยเฉพาะถ้าเป็น Alpha 7 Mark IV เนาะ33 MP เนาะหรือถ้าเป็นเจ้าตัว Sony Alpha 1 50 MP มันรัวได้เหลือๆครับสบายๆมากๆตัวนี้ผมลองเอา Sony Alpha 1ไปรัวดูเป็นแบบ uncompressed เนาะได้เกือบ200รูปก่อนที่จะมีสะดุดนิดนึงแล้วก็ไปต่อผมว่ามันสบายๆมากๆเลยสำหรับตัวนี้เรากลับมาออกนอกเรื่องไปสักไกลเลยนะครับกลับมาที่เฟรม per sec นะครับหรือว่าความถ่ายรัวกี่รูปต่อวินาทีของ Sony Alpha 1ได้30เนาะส่วนถ้าเป็นของ Sony Alpha 7 Mark IV ตัวนั้นได้6เฟรม per sec RAW หรือถ้าใช้ CF อาจจะขึ้นเป็น9เฟรม per sec ซึ่งเวลาไปถ่ายนกถ่ายอะไรเงี้ยครับอัตราการรัวพวกนี้มันช่วยได้เยอะมากๆนะครับเอาจริงเวลาใช้ปกติอาจจะ
10 15 20หรืออะไรที่มันมีเผื่อเหลือดีกว่าขาดเนาะอันนี้ก็แล้วแต่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมอยากเปลี่ยนเป็น Sony Alpha One ทีนี้เรื่องต่อมาครับก็จะเป็นเรื่อง Electronic Shutter เนาะหลายๆคนน่าจะยังสงสัยว่าElectronic Shutter คืออะไรก็ต้องอย่างนี้ครับมันจะมีชัตเตอร์อยู่2รูปแบบแรกก็คือเป็นตัวม่านชัตเตอร์เปิดปิดนะครับเพื่อให้แสงเข้าเก็บภาพอะไรก็ว่ากันไปหรือรูปแบบที่2เป็น Electronic Shutter ไม่ได้เป็นม่านแบบ Mechanical ในการเปิดปิดชัตเตอร์นะครับซึ่งต้องบอกว่าการที่ใช้ Electronic Shutter มันมีข้อดีคือมันสามารถทำงานได้รวดเร็วตั้งค่าอย่างรวดเร็วได้เพียงแต่ว่าถ้าเป็นกล้องรุ่นเก่าๆหน่อยนะครับการใช้ Electronic Shutter โดยเฉพาะการแพนตามนกแพนตามสัตว์มันจะเกิด Rolling Shutter Effect หรือภาพล้มภาพเอียงนั่นเองเนื่องจากว่าเซ็นเซอร์มันรับภาพไล่จากข้างบนลงข้างล่างเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเคลื่อนไหวหรือแพนกล้องอยู่นะแล้วในเสี้ยวนั้นนะครับจังหวะที่มันเก็บภาพมันเกิดการโค้งการงอการบิดเป็นไปได้นะครับทีนี้ Sony Alpha 7 Mark IV เนาะมันก็จะมี Rolling Shutter ที่ค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเป็น Sony Alpha 1ครับตัวปัญหา Rolling Shutter Effect ตัวเนี้ยด้วยที่เป็น Stack CMOS เนาะเซนเซอร์รูปแบบใหม่นู่นนี่นั่นอะไรมาเป็นตัวท็อปเรือธงอะครับเขาก็แก้ปัญหาของตัว Rolling Shutter Effect ไปได้เยอะเหมือนกันไม่ได้บอกว่าไม่มีเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันมีค่อนข้างน้อยมากใช้งานได้อย่างสบายใจเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แนะนำว่าถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องอะไรผมว่าใช้ Electronic Shutter แบบสบายๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเราจะเอาเฟรมเรทนะครับของการถ่ายภาพนิ่งที่30เฟรม per sec เนาะมันมีหลายฟังก์ชันหรือหลายข้อที่เราต้องไปเคลียร์ให้ได้หนึ่งในนั้นคือต้องใช้เป็น Electronic Shutter นะครับ2ก็คือใช้เป็นCompress RAW นะครับแล้วก็3ไปตั้งตัวโฟกัสนะครับออโต้โฟกัสเป็น Release เหมือนผมเคยทำคลิปบอกไปครั้งที่แล้วละนะครับอันนี้คือ 3-4 ข้อที่เราต้องไปปลดล็อกก่อนเราถึงจะใช้ตัวเฟรมเรทสูงสุดที่30เฟรม per sec ได้ลองไปดูกันอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อครับที่ผมคิดว่าเจ้าตัว Sony Alpha 1มันโอเคมากๆกับการใช้ Electronic Shutter ในการถ่ายภาพครับเท่าที่ถ่ายมาเจอแบบ Rolling Shutter Effect ค่อนข้างน้อยมากๆที่เจอมานะครับเพราะฉะนั้นใช้ได้อย่างสบายใจเจ้าตัวนี้ตอนนี้ผมตั้งเป็น Electronic Shutter เนาะเดี๋ยวจะรัวให้ฟังว่ามันประมาณไหนสำหรับการถ่ายอันนี้ตั้งเป็น15เฟรม per sec นะครับนี่นะครับอันนี้เป็น Electronic Shutter แล้วอีกหนึ่งเรื่องที่ดีของ Sony Alpha 1ก็คือว่าถึงแม้จะใช้ Electronic Shutter แต่ก็จะมีเสียงบอกมาด้วยอย่างที่เพื่อนๆได้ยินไปเมื่อสักครู่นะครับในขณะที่ถ้าเป็น Sony Alpha 7 Mark IV ใช้ Electronic Shutter มันจะเงียบกริบไปเลยนะครับเราต้องดูที่จอภาพกับพริบเอาอย่างเดียวว่ามันกดถ่ายแล้วนะอันนี้คืออีกหนึ่งประเด็นเหมือนกันที่พอเปลี่ยนมาเราก็แฮปปี้มากขึ้นครับเนาะไปเดี๋ยวไปดูข้อต่อไปกันและอีกหนึ่งประเด็นครับที่แตกต่างกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันสำหรับเจ้า Sony Alpha 1แล้วก็ Sony Alpha 7 Mark IV นั่นก็คือจอนั่นเองครับนะครับยังไม่รวมถึงสวิตช์ปรับเป็นโหมดวิดีโอเนาะเอาแค่ตัวจอก่อนจอของ Alpha 7 Mark IV เนี่ยจะสามารถฟลิปออกมาได้นะครับแล้วก็ส่งกลับมาดูตัวเองได้เวลาเราถ่ายวิดีโอซึ่งนั่นคือประเด็นที่ผมเปลี่ยนจาก Alpha 7 Mark III มาเป็น Mark IV ก็คือเจ้าจอนี่เองเวลาถ่ายคลิปนะครับเราสามารถฟลิปจอกลับมาดูตัวเองได้มันจะได้เห็นจัดองค์ประกอบอะไรต่ออะไรได้ค่อนข้างชัดเจนมากกว่านะครับแต่เวลาใช้งานจริงนะครับถ้าเกิดว่าเราจะถ่ายมุมต่ำเราต้องฟลิปออกแล้วค่อยหันจอขึ้นซึ่งโดยส่วนตัวผมไม่ถนัดแบบนั้นนะครับต้องบอกว่ามันดีสำหรับการถ่ายวิดีโอเพราะฟลิปดูตัวเองได้แต่เวลาถ่ายมุมต่ำแล้วฟลิปขึ้นมาดูข้างบนแล้วมันไปอยู่ด้านข้างทำให้มันงงกับ direction ประมาณหนึ่งซึ่งผมมีปัญหากับเรื่องนี้เนาะทีนี้เพราะฉะนั้นพอเปลี่ยนจาก Alpha 7 Mark IV นะครับมาเป็น Alpha 1ได้จอที่มันทิ้วขึ้นทิ้วลงได้แค่นั้นทำให้การถ่ายมุมต่ำผมค่อนข้างโอเคผมแฮปปี้กับการใช้งานแบบนี้เพียงแต่ว่าพอถ่ายวิดีโอครับมันก็จะฟลิปกลับมาดูตัวเราเองไม่ได้ผมถึงได้มีวิธีการแก้ปัญหานี้2ทาง1ก็คือการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันเนาะแล้วดูผ่านมือถือเพื่อจัดองค์ประกอบนะครับหรือ2ต่อกล้องผ่าน HDMI เข้าจอเลยแล้วก็ตั้งไว้ดูว่ารูปแบบของเราองค์ประกอบภาพเป็นยังไงแสงสีอะไรเป็นยังไงบ้างซึ่งอันนี้ก็เป็น2วิธีการที่เอามาช่วยสำหรับกล้องตัวที่เราไม่สามารถฟลิปจอกลับมาดูได้ถามว่ามันลำบากไหมก็ต้องบอกว่าการถ่ายวิดีโอมันลำบาก
กว่า Alpha 7 Mark IV แล้วแหละเพราะนั้นจอฟลิปกลับมาได้เห็นได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าการถ่ายภาพนิ่งถ่ายภาพมุมต่ำผมค่อนข้างโอเคเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากไว้เป็นประเด็นเล็กๆเผื่อใครที่ต้องใช้ข้อนี้ในการประกอบการพิจารณาด้วยเหมือนกันสำหรับตัวผมโอเคไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็เดี๋ยวรอดู Alpha 1 Mark II นะครับอาจจะจอฟลิปได้มาครบทุกสิ่งอย่างก็ได้อันนั้นรอดูต่อไปแต่ราคาก็คงจะโดดไปไม่น้อยเช่นเดียวกันเนาะยังไงอันนี้ก็ฝากไว้อีก1ข้อครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่มาเล่าสู่กันฟังเนาะว่าจากการที่ผมเปลี่ยนจาก Alpha 7 Mark IV แล้วอะครับเป็น Sony Alpha 1 แล้วอะผมมีความคิดเห็นยังไงบ้างแล้วก็อะไรคือเหตุผลที่ทำให้ผมเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนมาแล้วแฮปปี้มากน้อยขนาดไหนก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนมาแล้วครับก็ค่อนข้างแฮปปี้นะครับแต่ทีนี้พอมาถามว่าอะไรบ้างที่มีความรู้สึกว่า Alpha 1ยังสู้ Alpha 7 Mark IV ไม่ได้นะครับอันนี้เอาส่วนตัวเลยนะครับผมไม่รู้คนอื่นเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะแต่ที่ผมเจอก็คือว่า Alpha 7 Mark IV มีความเสถียรมากกว่านะครับการใช้งานไม่ค่อยมีประเด็นอะไรเท่าไหร่นะครับมีความเสถียรความนิ่งมากกว่า Alpha 1ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องต่อมาเรื่องโฟกัสนะครับผมมีความรู้สึกว่า Alpha 7 Mark IV โฟกัสฉลาดกว่า Alpha 1นิดนึงอย่างเช่นผมใช้โฟกัสแบบโซนนะครับแล้วให้นกอยู่ตรงกลางแล้วก็ปรับเป็น eye focus พร้อมทั้งเป็น bird ด้วยนะครับบางครั้งไม่ใช่บางครั้งหลายๆครั้งมันกล้องมันไม่รู้ครับมันจับผิดจุดมันไม่ได้จับที่นกหรือที่ตานกเลยด้วยซ้ำมันไปจับอย่างอื่นในขณะที่ตอนใช้ Alpha 7 Mark IV ไม่เจอประเด็นนี้นะอย่างน้อยก็ไม่รู้สึกว่าเจอนะเท่าที่ผมใช้มานะครับเฟิร์มแวร์ของ Alpha 1ผมอัพเป็นตัวล่าสุดแล้วนะ 2.02 มั้งครับถ้าจำไม่ผิดตัวล่าสุดแหละที่เขามีให้อัพผมก็อัพหมดเลยนะครับก็อันนี้คือคร่าวๆประมาณนี้นะครับใครที่กำลังจะเปลี่ยนหรือตัดสินใจอยู่นะครับแล้วมีข้อสงสัยตรงไหนยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้ยินดีมากๆเลยนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกับป๊าด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายก็ไปละเดินเล่นวันนี้ตั้งใจออกกำลังนะครับอุปกรณ์นี่รถลากน่าจะเห็นจากในคลิปแล้วเนาะโอเคไปแล้วครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย